and I'm getting mighty tired of your trifling ways and of listening to that jackass Bray. ไหนขึ้นรถตอน20:25จะถึงกทมกี่โมงคะถึงแล้วกทม5:40เวอร์กี่ชั่วโมงไม่รู้แต่ว่าหลับตลอดทางเลยจ้าตอนเช้าคือหนาวมากแม่เดี๋ยวกินขนมกับนมรอเพื่อที่จะออกจากกทมไปชลบุรีกันไปชาวแก๊งไปเดี๋ยวเราจะทำคอนเทนต์กันก็ไปเลยสิครับคุณลุงไปเลยมืดมากแม่บอกเลยวันนี้เราจะไปไหนกันทุกคนไปไหนกันไปทะเลฮะไปทะเลแล้วไปเป็นชาวเกาะมาแล้วก็ดาราท่านหนึ่งโอ้โหแต่ละคนสวยคนนั้นน่ะสวยขออนุญาตเอานี้ไปลงคอนเทนต์นะแม่ไหนเอามาหันสวยสวยน้องโอ้ไฮเซฮายโอ้โหดาราคนนึงเด้อยังไงแม่หนูขออนุญาตถ่ายรูปหันไปทางนู้นสวยอ่ะอุ้ยสวยมากโอ้โหที่หนึ่งว่ะคนนั้นอะคนนั้นอะไรเนี่ยไม่จะไปเก่งทำไมล่ะเป็นนู่นโยนลูกดีอยู่แล้วเวลา4:30ไม่มีอะไรแดกนะครับเก่งมากขโมยขนมปังของเจ้าของห้องพักกิน นี่คือผู้นำนอที่หนึ่งเรามารอกันครับได้แล้วเก่งมากขนมปังปิ้งตอน5 ทุ่มเลิศที่หนึ่งยั่วจ้าเอาเลยเร็วพอไม่เราจัดนมก่อนขอโทษหนาวขอโทษสวัสดีค่ะไหนขอดูห้องหน่อยได้ไหมคะห้องติดทะเลด้วยจริงเหรอไหนเร็วเราเปิดไหนเปิดสิเปิดเร็วสวยงามมากเกาะลอยที่เราเพิ่งจับมาทะเลสวยเปิดตรงไหนวะโอเพนนี่สวยมากสาวเอ๋ยนะยังไงวิวทะเลเด้อที่หนึ่งราคาเท่าไหร่เร็วราคาเท่าไหร่ในราคาแค่คนละ356 บาทเท่านั้นที่สุดห้องหรูหรามากสนใจไม่ขายต่อห้องนึงขายต่อมาได้ขอโทษที่เตะไก่ค่ะไปค่ะ Open the door ระบบสั่งด้วยเสียงนะคะบอกเลยขอบคุณนะคะว้าว Open the ไฟเปิดตรงไหนไม่ใช่อันนี้ไม่เซฟคีย์การ์ดโอ้ใครคำอีกแล้วโอ้ my god ใครคำแล้วเปิดยังไงแต่โอ้ยห้องดีอะห้องแบบว่าไมโครเวฟแล้วหนึ่งซิงเซิงโอ้โหพี่หนูสุดยอดพี่กินเอาปูทำเลยฮะเอาปูมาทำคอนเทนต์คนใจนะอ่ะ
ดูตู้เสื้อผ้าก่อน ยังไง ว้าว เปิดไฟเองได้ด้วยตื่นเต้นไหมยังไงอู้เตารีดอะไรนะ คืนนี้จะสวีทกับพี่กระฟิวค่ะห้องนี้ไหนดูซิ Open the door อ่ะทะเลไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่เห็นแต่ภูเขาเด้อยังไงไปเราไปดูสระว่ายน้ำกันทุกคนอุ้ยคอนเทนต์คอนใจอะคอนเทนต์คอยใจอยู่นะขอโทษแต่ว่าคอนเทนต์คอนใจขอโทษงามอยู่เด้ออุ้ยเห็นทะเลเลยอ่ะสวยมากโฆษณาค่ะ Somerset Resort นะคะวิวดีมากทุกคนให้ถ่ายไหม โดยเฉ วิว พาะ ดีมาก วิวนี้ ตาดา วิวนี้ด้วย วิวนี้ไหมเราอะวิวนี้ไหมออกกล้องไหม วิวนี้ตารุปเจาะ สวยมากเหล่าจระเข้น้อย เดินมาแล้วตัวสั่นทุกเลยเนี่ยมันเป็นจะได้จระเข้น้อยเมื่อคืนก็เดินที่สีชัง ตอนนี้มาเดินที่บางแสน เอาแฮมแล้ว แม่เห็นไหมปลาตัวใหญ่มาก น้อยเห็นเราลงไปนี่ ที่มุมอร่อย ตายก็พูดเลยตายเลยยอมตาย ปลาใหญ่มากนี่มันสัตว์ประหลาดเฮ้ย วินี่นี่คนถ่ายปังนี่ โอ้ my god ไอตัวตรงกลางโคตรใหญ่อ่ะ คุณแม่เขาเห็นอุ้ยตัวใหญ่มากพาเด็กมาดูปลา คนนี้เราพันลายได้แล้วกินตาดัง ไอ้เหี้ยตัวใหญ่ชิบหายรายงานสถานการณ์สดจาก ร้านอาหารชื่อดัง ย่านศรีราชา ชื่อนิวก่อนเนาะชื่อนิวอ่ะเอาเวนิวอะไรเงี้ย สวัสดีจ้าสวัสดีนิวโอ้โหมีคนหิวคัดแคร์พล ไอ้จิ๋ว ร้านอะไรนะ จันแผชื่อร้านจันแผนะ สูตรพะเยาพะเยาชอบคือว่า ดาราสาวท่านห เล นึ่ ย ง นะเลยนี่นั่นนี่เหนื่อยมากแบบถ่ายไปดิมองเฉียงอย่างเงี้ยเนี่ยดีสวยๆนึงต่อ ที่หนึ่งโจอะลูกเฮ้ยเรายังไง ในมือเรานี่มันยังไง ต้องถ่ายให้ เออ ถ่ายได้ถ่ายให้ เบิร์ดหน้าก็จะสดๆหน่อยเพราะเพิ่งล้างหน้ามาเลิศมากดูห้องน้ำที่มีบอดี้โลชั่นให้ด้วยของซัมเมอร์เซนอะเลิศที่หนึ่งห้องพักราคาดีมีกระจกอ่างน้ำให้ด้วยซึ่งกำลังเติมน้ำด้วยนี่อันนี้น่ารักมากชอบแบบบอดี้วอชมีบอดี้วอชใช่ไหมคอนดิชั่นแล้วก็แชมพูมันก็มีอย่างทุกโรงแรมแหละแต่ฉันชอบความซัมเมอร์เซนความหรูหรามาห้าวของการชอบเดิมอีกมีกาแฟกินด้วย มีคนชงมุกผ่ามเฮียอยู่นะขอบคุณครับจบทริปแล้วเขียนคิ้วก่อนกลับ สวยงามไฮเป็นไงทริปนี้สนุกไหมน่ารักเสื้อ จะไปปฏิบัติธรรมที่ไหนล่ะ ใช่ จะไปปฏิบัติธรรมที่ โอ้ยคิ้วยังไงลูกโอ้ยมืดอะมัมมี่ไอ้เปล่าหนูเลยพูดอะไรเมื่อกี้พูดอะไรงู
ไปก็แปรเปลี่ยนตลกเราอะ